ที่เรียบร้อยแล้วครับเวลาในขณะนี้คือ 17:52 นาทีครับขอความกรุณานั่งประจำที่จนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยดับลงกรุณาตรวจสัมภาระและเอกสารการเดินทางของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องและโปรดระมัดระวังเมื่อประที่เก็บของเหนือศีรษะเพื่อป้องกันสัมภาระตกลงมาถูกตัวท่านและผู้โดยสารท่านอื่นขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แต่ขอความกรุณางดการโทรออกระดับสายเข้าครับเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดระมัดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวออกจากเครื่องกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินและโปรดงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ของท่าอากาศยานยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ครับในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินเบลวอมกัปตันรุ่งโรจน์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปที่สุดแห่งการบริการด้วยใจเพื่อคุณบางกอกแอร์เวย์เอเชียสบูติกแอร์ไลน์ขอบพระคุณครับ Ladies and gentlemen, we have